อนร้องที่ได้ยินหลังเพลงเริ่มไม่ถึง10วินาทีของ Blank Space เพลงดังปี2014ของ Taylor Swift จนถึงผลงานเพลงใหม่ Look What You Made Me Do ที่นักร้องสาวเข้าท่อนเนื้อร้องหลังเพลงเริ่มแค่10วินาทีกว่าๆคือตัวอย่างของเพลงยุคใหม่ที่ศิลปินเลือกเข้าสู่ท่อนร้องอย่างรวดเร็วโดยไม่มีการโหมโรงด้วยท่อนอินโทรเหมือนในอดีตผลสำรวจของมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพบว่าท่อนอินโทรในเพลงดังระหว่างปี1986ถึงปี2015มีความยาวลดลงร้อยละ78จากเดิมที่มีความยาวเฉลี่ยที่20วินาทีต่อเพลงปัจจุบันท่อนอินโทรในเพลงดังมีความยาวลดลงเฉลี่ยเพลงละ5วินาทีเท่านั้นหลายเพลงดังบนชาร์ตอังกฤษปีนี้ต่างเป็นเพลงที่เข้าสู่ท่อนร้องโดยไม่มีอินโทรทั้ง Bridge Over Troubled Water ซิงเกิลการกุศลของ Artists for Grenfell เพลง White Toss ของ DJ Khaled และ Rihanna ส่วนแชมป์ชาร์ตเพลงล่าสุดอย่าง Too Good at Goodbyes งานคืนวงการในรอบ2ปีของ Sam Smith ก็ขึ้นเพลงด้วยเสียงของนักร้องหนุ่มเลยทีเดียวจากเดิมที่เคยเป็นทางเลือกของศิลปินวันนี้การแต่งเพลงโดยไม่มีอินโทรกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับศิลปินยุคใหม่ที่บทเพลงส่วนใหญ่ถูกเผยแพร่ผ่านการสตรีมมิ่งซึ่งคิดจำนวนครั้งในการฟังตามเวลาที่ผู้ฟังเปิดเพลงหากเพลงไหนถูกเปิดฟังไม่ถึง30วินาทียอดการฟังครั้งนั้นจะไม่นับและศิลปินจะไม่ได้รับส่วนแบ่งรายได้จากการเล่นเพลงครั้งนั้นเช่นกันนำไปสู่การเร่งให้แฟนเพลงได้ฟังท่อนร้องอย่างรวดเร็วเนื่องจากเนื้อร้องเป็นท่อนที่เรียกความสนใจจากแฟนเพลงส่วนใหญ่ได้มากที่สุดมาร์คราฟโปรดิวเซอร์ของ Clean Bandit วงอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกเจ้าของแชมป์ชาร์ตอังกฤษถึง2เพลงปีนี้กล่าวว่าแฟนเพลงในอดีตไม่มีโอกาสเปลี่ยนเพลงได้สะดวกเท่านี้ในยุคแผ่นเสียงผู้ฟังที่คิดจะเปลี่ยนเพลงต้องดึงแผ่นออกจากเครื่องเทิร์นเทเบิลค่อยๆหยิบแผ่นใหม่ออกจากซองแล้วบรรจงวางเข็มลงอีกครั้งส่วนยุคเทปคาสเซ็ตผู้ฟังที่ต้องการเลื่อนเพลงต้องกะเวลาในการกรอเทปเพื่อให้เปิดไปเจอเพลงใหม่พอดีความไม่สะดวกทำให้แฟนเพลงยุคนั้นจึงไม่ค่อยเรื่องมากเวลาฟังเพลงแต่วันนี้ผู้ฟังสามารถเปลี่ยนไปฟังเพลงใหม่ได้เพียงปลายนิ้วการเข้าสู่หัวใจของเพลงอย่างรวดเร็วจึงเป็นสิ่งที่นักแต่งเพลงให้ความสำคัญมากที่สุดในวันนี้ในอดีตท่อนอินโทรถือเป็นสิ่งที่ศิลปินใช้เป็นเครื่องมือสร้างเอกลักษณ์ให้กับบทเพลงของตนเองอย่างแพร่หลายเพลงดังมากมายมีท่อนอินโทรที่กินเวลานานเป็นนาทีอินโทรจากหลายเพลงดังยังกลายเป็นท่อนที่ติดหูแฟนเพลงยิ่งกว่าท่อนสร้อยของเพลงนั้นๆซะอีก